เป็นมาหลายคลิปแล้วว่าไม่รู้จะเปิดยังไงสวัสดีค่ะมีท่าของเขาเนี่ยสวัสดีค่ะเนี่ยสวัสดีค่ะว่าจริงเหรอสวัสดีค่ะเขาปกติได้ไหมฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะมันบอกให้สวัสดีอย่างเงี้ยวันนี้เรามาทำอะไรกันคะวันนี้เนื่องจากกระแสตอบรับคลิปที่แล้วคลิป culture shock ที่เกาหลีมันโอเควันนี้เราก็เลยอยากจะมาทำคลิปที่แปลกแนวออกไปที่ไม่ค่อยเห็นคนทำเท่าไหร่เป็นเรื่องที่เรารู้สึกมาตลอดเวลาหลังจากที่กลับมาจากเกาหลีก็คือเรื่อง reverse culture shock reverse คืออะไรคะ reverse คือ reverse มันเต้นอย่างนั้นหรอท่านี้หรอรู้แต่ว่าขามันต้องรีเวิร์สก็คือแบบย้อนกลับใช่ไหมก็เหมือนกับว่าอย่างเรื่อง culture shock ที่เราพูดกันบ่อยๆอ่ะมันก็คือเราไปที่ใหม่ๆแล้วเราไปตกใจกับวัฒนธรรมที่เราไม่เคยชินรีเวิร์สก็คือพอเรากลับมาที่เก่าๆแบบบ้านเกิดของเราแล้วเราก็เหมือนช็อกอีกรอบนึงกับสิ่งที่เราห่างหายไปนานบอกไว้ก่อนว่าเรื่องที่เราจะพูดวันนี้มันไม่ใช่ว่าเราแบบโอ๊ยกระแดกหรือว่าไม่พอใจในสิ่งที่เรากลับมาเจอไม่ใช่มันก็แค่เหมือนต้องปรับตัวใช่เหมือนเลิกกับแฟนเก่าเราต้องกลับไปนั่งกินข้าวกับแฟนเก่าอีกรอบนี้หรอได้ปะวะเหมือนเลิกกับแฟนเก่าแล้วกลับมากินข้าวคนเดียวดิแต่ไม่ใช่จะบอกว่าไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วแบบไม่พอใจแล้วแบบมันไม่ใช่อย่างนั้นแค่มันก็มีบางเรื่องที่ต้องปรับตัวกันใหม่อีกรอบอะไรอย่างนี้มากกว่าสำหรับคนที่ไม่เคยเข้ามาดูคลิปคือพวกเราไปเรียนที่เกาหลีกันมาทิ้งไป2 ปีเราไป3 ปีแล้วก็กลับมาอยู่ที่ไทยอย่างถาวรระหว่าง3 ปีก็มีการกลับมาปกติแหละแต่กลับมาทีนึงก็ไม่ได้ว่าอยู่นานเลยขนาดนั้นก็2 อาทิตย์มากสุดอะไรแบบนี้เรื่องแรกเป็นเรื่องที่เราประสบปัญหามากที่สุดตั้งแต่สมัยที่เคยไปคือเราเคยไปแลกเปลี่ยนอเมริกาตอนม.ปลายแล้วพอกลับมาก็เจอปัญหานี้ค่อนข้างหนักมากเหมือนกันตอนนั้นไม่คิดหรอกมันเป็นปัญหาคิดแค่ว่าเราโตขึ้นเราเลยเปลี่ยนนิสัยแต่ตอนนี้รู้แล้วว่ามันคือ reverse culture shock ก็คือเรื่องการอยู่ร่วมกับคนเยอะๆคือเวลาที่เราไปอยู่ต่างประเทศอะเราจะไปอยู่คนเดียวถูกไหมอย่างที่เราไปเกาหลีกันเราก็ไม่ได้อยู่หอเดียวกันเราก็อยู่กันเองแล้วก็อาจจะมีรูมเมทบ้างแต่ว่ามันก็ไม่ได้เยอะอย่างมากมันก็มีแค่อีก1 ชีวิตแต่อย่างของพี่ก็คือพี่ไม่มีอีกชีวิตนึงเลยก็คือในห้องมีแค่เราและเชื้อราที่เป็นชีวิตอื่นในห้องซึ่งเหมือนเราก็เคยชินกับการอยู่คนเดียวอะแล้วพอกลับมาอยู่ที่ไทยอะก็เหมือนแบบเราเข้าไปอยู่ในเลือดข้นคนจางที่แบบอยู่ดีญาติเยอะจังอะไรเงี้ยถึงแม้ว่าครอบครัวเราไม่ใช่ครอบครัวใหญ่คือเราเนี่ยครอบครัวใหญ่เลยลุงป้านะอาเรารู้สึกยังไงบ้างอึดอัดไหมความจริงมันไม่ถึงกับแบบโอ๊ยอึดอัดแต่ว่าแบบจะไปอยู่คนเดียวแล้วโอ๊ยอะไรเงี้ยมันก็นิดนึงเหมือนว่าเวลาตอนนั้นที่อยู่คนเดียวเราอยากทำอะไรเราตัดสินใจทำอะไรก็ทำไปได้เลยถูกไหมไม่ต้องมาแคร์คนอื่นไม่ต้องมาแคร์คนอื่นหรือว่าแบบไปได้หรือเปล่าทำได้หรือเปล่าแล้วก็ทำอย่างนี้เราต้องห่วงคนนี้นะอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่บางทีรู้สึกตัวเองได้เลยว่าวันนี้ไม่อยากพูดกับใครเลยแบบมีอีกเสียงนึงเกิดขึ้นก็จะรู้สึกแบบอยากอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีอารมณ์นั้นอะสมมติเราไปเที่ยวด้วยกันที่เกาหลีอะพอเราแยกกันกลับบ้านกลับเข้าไปมันก็คือแบบเราเป็นของตัวเองทำอะไรก็ทำแล้วแต่เหมือนพอเราไปข้างนอกกลับมาเราก็แบบเจอคนอีกอะเราก็เลยจะแบบคนอีกแล้วเอาจริงตั้งแต่ก่อนกลับบ้านแล้วตั้งแต่พอจะไปเที่ยวไหนอะต้องแบบปรึกษาทุกการถามทุกคนไม่ต้องมานั่งถามว่าเดี๋ยววันนี้จะมีใครไปไหนไหมเดี๋ยววันนี้ต้องกลับกี่โมงหรือแบบมีคนรออยู่ที่บ้านอะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่แบบโอ้ยกดดันอยู่เกาหลีอะเมื่อไหร่ก็ได้ปะขอให้แบบมีหนทางในการกลับก็เหมือนกลับมาอยู่ไทยมันก็เหมือนมีคนที่เขารอเราอยู่อะกลับเร็วมันต้องแบบรายงานอันนี้มันเหมือนคนเพิ่งมามีแฟนว่ะเรื่องที่2เรื่องอิสระเรื่องนี้จะก้ำกึ่งกับเรื่องนั้นนิดนึงอิสระของเราในที่นี้คือหมายความว่าเมื่อก่อนสมมติเราแบบวันนี้อยากไปโคเอกจังก็อาจจะแบบกิ้งไปกับโคเอกกันแล้วเราก็คือแบบแค่อยากออกจากบ้านอะไรเงี้ยแต่พอกลับมาที่นี่ก็เหมือนที่กิ้งบอกต้องคิดถึงคนอื่นมากขึ้นแล้วก็อีกอย่างนึงคือเรื่องคมนาคมก็คือเมื่อก่อนถ้าเราอยากออกไปไหนมันง่ายมากอะเดินออกไปหน้าบ้านก็มีรถใต้ดินอยากไปไกลแค่ไหนก็ได้อะแบบมันเร็วแล้วก็แบบมีถึงทุกอย่างมันถึงต่อกันใช่รถเมย์อย่างเงี้ยก็แบบซอกจะเล็กแค่ไหนก็มีเข้าไปถึงน่าชอบรถเมย์มากที่เกาหลีใต้ดินมันยังจะแบบว่าต้องเดินต่อเลยรถเมย์คือแบบเมย์ทียิบมากๆยิบจริงยิบเหมือน2 แถวแท็กซี่อย่างเงี้ยก็ไม่มีการส่งรถเกิดขึ้นแล้วก็จำนวนมันก็เยอะประมาณที่ไทยแหละแต่ว่าเราไม่ต้องลุ้นไงว่าสมมติเห็น5 คันนี้จะไปไหมก็คือรู้เลยว่าเจอแค่สีส้ม1 คันแบบมีไฟพินชาก็คือรู้เลยว่าแบบรอดแล้วแล้วก็รถมันไม่ติดอ่ะ ไม่ติดเท่าติดบ้างไม่ติดเท่าเรื่องรถติดก็เป็นเรื่องนึงที่เมื่อก่อนไม่ค่อยได้คอนเซิร์นเท่าไหร่ตอนนี้ชินแล้วแต่ตอนกลับมาแรกๆคือกะเวลาไม่ถูกงงแบบงงเหมือนกะเวลาไม่ถูกเพราะว่าที่นู่นอ่ะคือเวลาคุยกับเพื่อนว่าเฮ้ยบ้านอยู่ไกลจากตรงในเมืองเท่าไหร่เนี่ยเพื่อนว่า30 นาทีเพื่อนก็แบบไกลอะไรเงี้ย30 นาทีคือไกลแล้วมันคือ30 นาทีแบบที่ไปได้เรื่อยๆจริงๆอ่ะแต่30 นาทีของที่ไทยบางทีไปหน้าปากซอยบ้านก็30แล้วซึ่งแบบจัดเวลาไม่ถูกเลยต้องเผื่อกี่นาทีใช่ไหมใช่ว่าต้องเผื่อกี่นาทีตอนแรกมาคือแบบเผื่อที2-3 ชั่วโมง
เพราะว่ากลัวไม่ทันอีกอย่างก็คือเรื่องรถติดทำให้เครียดมากเลยตอนแรกๆก็ไม่เข้าใจอีกเมื่อก่อนจะเฉยๆนะกลับมาแรกๆจะแบบฟังเพลงเราอะไรแล้วก็แบบทำให้ตัวเองผ่านกับรถติดไปได้จนเริ่มทำงานจะเริ่มรู้สึกแล้วว่ามันเสียเวลามากเลยเหมือนบางทีเรามีเรื่องที่เราอยากทำมันจะเริ่มหงุดหงิดว่าแบบเฮ้ยงานนี้มันทำได้ภายในเวลาที่รถติดแต่แบบทำไมเราต้องมานั่งรถติดวะอะไรแบบนี้ใช่มันก็จะแบบรู้สึกนิดนึงเรื่องนี้ไม่ต้องไปต่างประเทศก็หลายคนอาจจะรู้สึกแต่ว่าอาจจะยังชินทำใจแล้วไปแล้วอะไรเงี้ยพอแบบไปกลับมามันก็จะแบบเพิ่มความหงุดหงิดตอนนั้นมันเร็วกว่านี้อะไรใช่เพราะอย่างเมื่อก่อนสมมติเรานั่งจากไหนดีกังนำไปยออีโดเอาแบบคนละฟากเลยนะ30 นาทียังไงก็ต้องถึงทั้งที่แบบโคตรไกลอีกเรื่องนึงคือเรื่องเวลาเราอยู่เกาหลีเหมือนเราอยู่ตัวคนเดียวปะเราเป็นแบบชนกลุ่มน้อยเวลาเรามีปัญหาเวลาเรามีคำถามอะไรเกิดขึ้นในใจเหมือนบางทีมันไม่มีคำตอบให้เราไม่มีแบ็กไม่มีใครที่จะมาคอยช่วยเหลือเหมือนตอนอยู่ที่นี่ยกตัวอย่างเอาอย่างง่ายๆอย่างเช่นสมมติเราอยากไปทำบัตรต่างดาวเนี้ยวิต้องใช้อะไรบ้างวิต้องหาอะไรบ้างวิไปถึงที่นู่นเองเลยแล้วไปกรอกฟอร์มอะไรแบบจะไปถามใครก็ไม่รู้จะถามใครถามคนที่มหาลัยก็เกรงใจถามเพื่อนก็ไม่ใช่ต่างดาวก็ไม่รู้เกรงใจจะให้เขาโทรไปถามให้จะให้เขาไปช่วยก็รู้สึกว่าโตกันแล้วยังต้องแบบพึ่งเขาอีกหรออะไรแบบเนี้ยโดดเดี่ยวดายแต่พอกลับมาอยู่ไทยรู้สบายขึ้นว่าแบบบางเรื่องสมมติแค่ถามพ่อเรื่องเดียวเล็กๆคำตอบมันยิ่งใหญ่มากเหมือนแบบว้าวอะไรเงี้ยมีคนคอยซัพพอร์ตเราในทุกๆเรื่องแค่เพื่อนก็ตามเพื่อนก็จะแบบโอ้ยแบบรู้นู่นรู้นี่รู้นั่นเคยพูดกับคนนึงแบบว่าเวลาอยู่ที่เกาหลีมันจะแบบเหมือนเราได้ชาโยอยากทำอะไรทำแต่เหมือนเวลากลับมาไทยชายูมันอาจจะน้อยลงแต่ว่าเราได้ยอยูใช่ยอยูคืออะไรแปลยอยูเหมือนความสบายมันรีแลกซ์เราหายใจได้สะดวกมากขึ้นผ่อนคลายกว่าใช่เหมือนเราจะหาคนช่วยเหลือเราได้เสมอแต่อยู่ที่นู่นเหมือนแบบมืดประดาบางทียิ่งไปใหม่แรกๆยังไม่มีเพื่อนนี่คือแบบยากมากหรืออย่างเช่นการไปทำธุรกรรมต่างๆอันนี้น่าจะยกตัวอย่างเห็นได้ชัดเปิดบัญชีที่เกาหลีอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้แบบค่อนข้างยากขึ้นต้องมีใบรับรองนู่นนี่นั่นเพื่อการเปิดบัญชีต้องมีแบบเอเลี่ยนการ์ดต้องมีพาสปอร์ตโอ้ยเยอะมากอยู่ไทยเลยเข้าไปยื่นแบบประชาชนแปะเราคือเจ้าของประเทศอะไรเงี้ยแบบชีวิตมันง่ายขึ้นอันนี้ก็คือพอรีเวิร์สกลับมาแล้วดีเพราะเรื่องออกไปคือเรื่องการเดินชนอันนี้กิ๊งบอกว่าเพราะว่ากิ๊งไม่เดินชนคนอาจจะเป็นเวลาที่ขึ้น BTS ไปเดินห้างวันที่คนเยอะมากๆก็จะมีแบบเดินชนคนบ้างโดยไม่ได้ตั้งใจซึ่งอยู่ที่เกาหลีเราชินมากกับการที่เดินชนเขาไม่ขอโทษกันคือถ้าขอโทษถ้าจะเป็นเรื่องแปลกเวลาใครขอโทษนี่แบบว้าวคนดีสีเกาหลีที่บ้านเธอมีอีกไหมมีคนไม่เธอคนโดนชนจริงๆนะถ้าหันมาขอโทษนี่คือแบบจริงamazing เคยเจอครั้งนึงก็คือน่าจะเคยเล่าแบบไป GS แล้วก็มีผู้ชายคนนึงเขาเปิดตัวให้เราเรื่องนี้ยังตึงใจทุกวันนี้เลยยังจำหน้าเขาได้แบบลางๆถ้าจะไปสินสอดให้เขาแล้วใช่คือแบบเขาเปิดประตูให้แบบเขารอค้างให้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่หายากมากถึงขั้นที่มันประทับใจขนาดเนี้ยแล้วหรอนะคะก็เฉยๆพอเปิดประตูให้ปุ๊บแบบทั้งโบกอมเลยไม่เบอร์นะเราเคยเจอเหตุการณ์นึงเว้ยเหมือนกับเป็นคู่รักใช่ปะเขาเดินแล้วแบบมีคนชนผู้ชายเขาก็หันมาแล้วก็แบบเย้ยหยบโซทำไมแบบไม่ยอมพูดว่าขอโทษอยากจะเดินไปถามเลยว่าพี่เพิ่งอยู่เกาหลีแบบพี่เป็นคนเกาหลีที่เพิ่งมาอยู่เกาหลีแบบเป็นโชว์โพหรือยังไงคือแบบเรื่องเมื่อกี้คือเรื่องปกติมากเหมือนเป็นเรื่องที่ทุกคนอยากให้มันรีบจบแบบรีบโว้ยอะไรเงี้ยแบบไปเถอะพอมาอยู่ไทยบางครั้งที่เวลาเดินชนคนอื่นแล้วมีคนขอโทษก็จะรู้สึกแบบอย่างวะอะไรเงี้ยแล้วอีกประเด็นหนึ่งก็คือที่รู้สึกตัวเองนิสัยไม่ดีก็คือจะลืมขอโทษเขาจะกลายเป็นแบบพอเขาขอโทษแล้วก็แบบเหมือนแบบเคอะไรเงี้ยไม่รู้จะทำยังไงแล้วก็รู้สึกว่าทำไมแบบนิสัยไม่ดีทำไมแบบไม่ขอโทษเขาแต่หลังๆวันนี้ก็เริ่มปรับตัวได้จริงไม่ค่อยชนด้วยแล้วถ้าคนจริงก็จะขอโทษคนเนี่ยมันฉันเป็นเยโซอยู่นะมันจังหนาที่ไม่ดูจะงงว่าแบบเล่นอะไรกัน Sky Castle สนุกมากอย่าลืมไปดูเรื่องต่อไปก็คือเรื่องชีวิตที่อยู่ในห้างการท่องเที่ยวของเราเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ปวดหัวใจมากเลยตอนอยู่เกาหลีเป็นคนที่นีดห้างมากเลยนะคือเกาหลีห้างน้อยมากพี่เจไปโคเอกบ่อยเป็นคนที่ติดห้างมากพอกลับมาไทยปุ๊บชีวิตอยู่แต่ในห้างเบื่อมากแล้วเวลาจะนัดเพื่อนวันเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยไปไหนดีแบบมันไม่มีคำตอบไปไหนวะแบบก็ต้องสลับห้างเอาอยากมีกิจกรรมอื่นบ้างอาจจะบอกว่าไปต่างจังหวัด4ไทยก็ที่เที่ยวข้างนอกเยอะแต่แบบบางทีเราไม่ได้มีเวลาถึงขั้นที่เราจะไปต่างจังหวัดได้ตลอดเวลาคาเฟ่บางทีก็แบบไม่ได้อยากไปคาเฟ่ฮอปปิ้งอะไรตลอดเวลาขนาดนั้นเราแค่ต้องการส่วนดีๆสักส่วนนึงเหมือนอยู่ฮันกังคือบางทีต้องการแค่นั้นจริงๆแค่ไปชิลๆเมามอยอะไรแบบนี้คือจะชวนกันไปสวนลุมทุกคนก็จะแบบมันไม่มีที่ให้อยู่ไปสนามหญ้าก็ร้อนหรือแบบมันไม่เดินอากาศใช่หรือก็จะมีเพื่อนที่อยู่ในน้ำที่อาจจะขึ้นมาทักทายเราอะไรแบบเนี้ยที่นู่นเราจะหาร้านแปลกๆได้ทุกอาทิตย์เราว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวกับการคมนาคมด้วยใช่เพราะเหมือนที่เกาหลีที่จริงเราย่านแต่ละย่านไกลกันนะแต่ว่าเราไปได้ง่ายและเร็วไงแบบอยากหาอะไรสร้างสรรค์บ้างเลยใครมีกิจกรรมอะไรดีๆแนะนำในเมืองกรุง
รุงนี้ นั่นแหละ แนะนำ จริงๆ ด้ ถ้า วย มีกิจกรรมอะไรน่าสนใจมีสถานที่อะไรแบบ ใช่ น่าไปอย่างเงี้ยแนะนำด้วยเพราะว่าหมดหนทางแล้วจริงๆชีวิต ถ้าเป็นวันธรรมดาทำได้ด้วยก็จะยิ่งดีมากลิสต์มาเลยค่ะข้างล่างฝากด้วยค่ะ อะไรวะมาทำคลิปเพื่อแบบฝากด้วยค่ะวันนี้เป็นเรื่องที่คุณเก่งนำเสนอมา คือที่เกาหลีทุกคนก็จะรู้ใช่ไหมมันจะมีแบบปารีมุนวานใช่ไหม อ่า คือทุกอย่างมันจะเร็วอะไรอย่างเงี้ยเมื่อกี้ที่แบบคนเดินชนก็คือเขา ใช่ รีบๆกันอะไรอย่างเงี้ย ใช่ พอเราไปอยู่นู้นแล้วเราชินกับการเดินเร็วกินเร็วทุกอย่างมันจะเร็วมากอะไรเงี้ยแล้วพอกลับมาปุ๊บคนไทยขึ้นชื่อด้วยความ slow life อยู่แล้วด้วยพอกลับมาถึงแล้วแบบว้าว so slow มันชื่ออะไรนะแฟลช flash แล้วคือเนี่ยแม่มันไม่ใช่เรื่องไม่ดีนะแค่เหมือนกันเฉยๆ แค่ ความ เหมื จ อน ริงบางคนก็ชอบแบบคนเกาหลีบางคนเขาก็ ชอบ มาอยู่ ใช่ ไทย พอเขามาแล้วเขาหายใจได้จริง อื ๆ ม อะเหมือนแบบอยู่ที่นู่นมันเร่งไปซะหมด อืม เราว่าอันเนี้ยมันเป็นเพราะแบบเหมือนเราไปเจอสุดขั้วมาฮะแล้วก็กลับมาเจอความสุดขั้วของไทย ใช่ใช่ ก็เลยช็อกเป็นพิเศษ หรืออย่างเรื่องแบบเวลาจ่ายตังค์ตรงแคชเชียร์มันต้องเดินไปจ่ายใช่ป่ะคนไทยจะแบบอ้าวเราหารกันยังไงอ๋อแล้วเดี๋ยวแบงค์นี้ใครจ่ายอ๋อเหลือบัตรใครซึ่งอันนั้นอะเป็นเรื่องที่คนเกาหลีเขาแบบจะรำคาญ อืม จะเกรงใจเขามากเราจะมึงกูเอาเอง ออก แล้วแบบ ก่อนแล้วค่อยทีหลัง ใช่ ไม่งั้นเราจะแบบเป็นแบบมินเพย์ของสังคมมากๆ เราจะเป็นแบบตัวถ่วง ขึ้นรถเมย์อย่างเงี้ย รีบปะ การปะแล้วแบบ ใช่ ร้องว่าชานากิพุโจคัมดิดาคือแบบว้าวใช่มินเพย์ทำยังไงดีทำยังไงไม่มีจ่ายอะไรแบบเนี้ยแต่อันเนี้ยเริ่มปรับได้แล้ว มันจะมีบางครั้งที่รู้สึกใจร้อนมากกว่า แต่ก็รอได้ไหมรอได้แต่ก็แบบ อ๋อ อะไร ในจ้าในจ้าอย่างเงี้ยนิดนึง เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่อาจจะไม่ใช่ reverse culture shock เออ ที่ยิ่งใหญ่อะไรแบบเนี้ยหรือว่าอาจจะไม่ได้เป็นทุกประเทศมันอาจจะเป็นเกี่ยวกับความชอบส่วนตัวด้วยก็คือเรื่อง การไม่มีคอน แบบ ให้ เช ดู สวบซอ ก็จริงอ่ะมันไม่มีคอนให้ดูเลย ไอมีไหมมันมีคนอาจจะบอกว่าโหพี่นักร้องเกาหลีมาทุกเดือนขนาดนี้พี่ยังจะแบบไม่มีคอนให้ดูอีกเหรอมันไม่เหมือนกันอ่ะคือการที่อยู่ที่นู่นมันเหมือนมันเป็นเซงไฮของเราอะ การใช้ชีวิตของเรา ที่จะแบบว่าเฮ้ยเสาร์อาทิตย์นี้มันมีงานนี้มีเฟสติวัลนี้มีคอนเสิร์ตนี้แบบไปกันไหมอะไรแบบเนี้ยมีเยอะมากมันมีแบบแทบทุกอาทิตย์อะยิ่งถ้าช่วงไหนอากาศดีอะโอ้มีแบบแทบทุกวัน มิวสิกเฟสติวัล ใช่ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นเรื่องความชอบส่วนตัวพวกเราชอบเพลงแนวเกาหลีชิลๆด้วยแบบคือเราไม่ได้ไปดูไอดอลอย่างเดียวเวลาที่อยู่ที่เกาหลีอะเนาะแทบไม่ดูไอดอลเลยเนาะ ใช่ ไปดูคอนฮิปฮอปไปดูแบบ R&B ไปดูแบบริมแม่น้ำสวนบ้าบออะไรก็ว่ากันไป จิบเซนชีอะไร อะไรอย่างงี้ อีกประเด็นหนึ่งก็คือมันถูกมาก ใช่88,000 วอนอันนี้คือเลขเรา88,000 วอนไม่ว่าจะที่นั่งไหนอะไรเงี้ยที่ไทยเท่าไหร่ ไม่เกิน 2,700 ขนาดดูแบบดูไอคอนเนี้ยก็ยัง 2,700 อะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ดูทุกคนจริงๆ ทุกคน2 วันตั้งแต่เช้าจนเย็นอะไรเงี้ยอันนั้นคือความสุขมาก มันก็จะมีแบบคิดถึงบรรยากาศแบบนั้นบ้างว่าแบบตอนนั้นก็ดีนะอะไรอย่างงี้ทำไมไม่ไปเยอะกว่านี้ ใช่ คือเอาที่จริงที่ไทยมันก็มีไอสไตล์ที่พวกเราชอบไป เราชอบ เกาหลี นั่นคือความลำบากของเรา ใช่ ที่เราจบ ใช่ก็ประมาณนี้เรื่องอื่นๆก็จะเป็นเรื่องเล็กน้อยมาก อย่างเช่นที่ไปถามเพื่อนรอบกายมาก็มีเรื่องส้วม เรื่องเครื่องซักผ้าอะไรแบบเนี้ยใครที่เคยมี reverse culture shock นี้ก็มาร่วมแสดงความเห็นข้างล่างได้เผื่อคลิปนี้จะมาเป็นคลิปที่เขาเรียกอะไรอะบอกว่าเฮ้ยคุณมีเพื่อน ไม่ได้เป็นอยู่คนเดียว ไม่ได้เป็นเรื่องแปลกไม่ได้เป็นความกระแดะอะไรแบ จริ บ ง เนี้ย แต่พอไปอ่านคอมเมนต์ไอคลิปอันเก่าอ่ะก็น่าสนใจนะเพราะ ใช่ แบบ เขาจะช็อกที่แบบ ใช่ไม่เหมือนกัน อะไรแบบนี้ ประเทศอื่นอะไรเงี้ยเขาก็จะเขาไม่เหมือนกันพอกลับมาปุ๊บมันจะช็อกไม่เหมือนกัน สนุก เวอร์สไม่เหมือนกันเลย ใช่อ่านแล้วสนุก ลองแชร์ อ่านกันทุกคนอ่านคอมเมนต์กันทุกคนที่แบบอยู่ในคลิปอะนั่งอ่านกันสนุกสนานแชร์มาได้เลยเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะคะดูดิพออัดคลิปเสร็จมันก็หยุดทำเสียง Murphy's Law